네, 안녕하십니까. 사와디캅อีกครั้งหนึ่งนะครับ 네, 이제 오늘 두 번째 시간입니다. ก็เวลาที่สองนะครับ 우리가 성경을 볼 때 중요한 것이 있는데요. เมื่อเราอ่านพระคำนะครับมีต้องเจอกันเป็นสิ่งสำคัญนะครับ 하나님의 경륜을 잘 알아야 됩니다. ก็เราก็ต้องรู้กันนามของพระองค์จะให้แก่เรานะครับ 경륜은 헬라어로 오이코노미아라고 합니다. คือว่าภาษากรีกนั้นโออิโคโนมี 오이코노미아. โออิโคโนมี 하나님의 경영 방침 이렇게 표현할 수가 있겠습니다. พูดถึงการบริหารของพระองค์จะให้แก่มนุษย์นะครับ 우리가 디모데후서 2장 15절에 보면 ใน2 ทิโมธีบทที่2ข้อ15ว่านะครับ 너는 진리의 말씀을 옳게 분별하며 그랬습니다. ก็คือว่าก็อ่านดีกว่านะครับ2 ทิโมธีบทที่2ข้อ15นะครับจริง 같이 한번 볼까요? อ่านด้วยกันก็ดีนะครับ1 2 3 4 5นะครับเช่นนะครับจงมันศึกษาจงมากเพื่อสำเร็จเป็นชอบพระทัยพระเจ้าเป็นงานที่ไม่ต้องละอายเย่พระวจนะแห่งความจริงนั้นได้อย่างถูกต้อง 네, 너는 진리의 말씀을 옳게 분별하며 부끄러울 것이 없는 일꾼으로 인정된 자로 자신을 하나님 앞에 드리기를 힘쓰라고 말씀하고 있습니다. ทีนี้พูดถึงว่าจงมั่นศึกษาต้นขวาเพื่อสำแดงตนเองให้เป็นที่ชอบพระทัยพระเจ้าเป็นคนงานที่ไม่ต้องละอายเย่เพราะชนะเห็นความจริงนั้นได้อย่างถูกต้องนะครับ 이것이 성경을 보는 방법이라고 말씀드릴 수가 있습니다. คือว่าอันนี้เป็นวิธีการที่เราอ่านพระคำของพระองค์นะครับ 여기서 분별하다는 말은 분별하다라는 말인데요. 정확하게 세세하게 쪼개다 이런 의미입니다. ก็พูดถึงว่าทีนี้จะแยกคือต้องให้ที่ชัดเจนที่แยกนะครับ 우리가 감기에 걸렸을 때 약국에 갑니다. เมื่อเราติดหวัดนะครับเราต้องไปโรงพยาบาลนะ 그 약사가 증상에 맞게 약을 조제를 해줍니다. แต่อยู่ในโรงพยาบาลนั้นจะมาจัดการยานะครับ 어떤 성분의 약을 얼마큼 넣어야 되는지 คือว่ามียาที่ให้เขาจัดยังไงกี่เปอร์เซ็นต์ยังไง 처방전에 맞게 잘 나눠가지고 약을 조제합니다. เป็นที่เป็นคนที่จัดยานี้ให้ตามที่หมอตรวจไว้สร้างไว้นะครับ 이거를 분별이라고 말합니다. อันนี้คือเขาเรียกว่าให้ที่แบ่งแยกนะครับ 제가 아까 전 시간에 고린도후서 11장을 13장이라고 말한 것 같습니다. เมื่อกี้ตอนเช้านี้คือจะบอกไปเลยว่าที่1 โครินธ์บทที่11แต่ว่าผมบอกเป็น1 โครินธ์บทที่13 제가 11장으로 말을 했는데 말은 13장으로 나온 것 같습니다. ข้าพเจ้าจะตั้งใจบอกเป็นบทที่11แต่ว่าแสดงออกพูดเป็น13นะครับ 제가 왜 고린도후서 11장 말씀을 또 하냐 하면요. ทำไมที่พูดถึงเป็น2 โครินธ์บทที่11นะครับ 거기에는 거짓 예수라는 단어가 나옵니다. ที่นั่นจะมีเป็นพระเยซูเทียมนะครับ 기독교인들이 섬기는 예수 지저스가 다 같은 게 아닙니다. ก็พูดถึงที่สังคมคริสเตียนเชื่อพระเยซูแตกต่างกันนะครับ 그 다음에 두 번째는요. 거짓 복음이 나옵니다. ตัวอย่างที่สองก็เป็นพระพุทธคุณเทียมแท้นะครับ 앞에서 메신저들이 설교를 하는 것이 거짓 복음일 수가 있습니다. การวิทยากรที่ชี้แจงให้กับนั้นบางอย่างที่เป็นเทียมแท้นะครับ 그 다음에 거짓 영이 나옵니다.
แล้วก็อีกอย่างหนึงเป็นวิญญาณที่เป็นมุสานะครับ 성령님이라고 다 같은 성령이 아니다라는 것을 분별하는 게 중요합니다. ก็พูดถึงที่มีการสอนที่ขึ้นมานะครับเขาบอกว่าเป็นพระวิญญาณนะครับบริสุทธิ์แต่มันไม่เหมือนกัน 이 성령님은 하나님이십니다. คือว่าพระวิญญาณบริสุทธิ์เป็นพระเจ้านะครับ 그렇더니 그분이 행하시는 사역도 인격적이고 거룩하게 일을 하십니다. เพราะฉะนั้นพันธกิจของพระเจ้านั้นคือต้องให้เป็นที่สะอาดนะครับและบริสุทธิ์ด้วย 근데 신비주의를 추구하는 기독교 안에서는 คือเมื่อเป็นสังคมของคริสเตียนส่วนหนึ่งนะครับเขาจะตามที่ผู้ประสบแปลกๆและรักษาโรคนะครับ 엄청나게 요란한 어떤 행동들을 취합니다. เขามีการปฏิบัติธรรมของเขานี่คือเป็นเป็นแอคชั่นมากนะครับ 모르는 사람은 이게 성령 충만한 일의 결과라고 착각을 하고 ค 있습니다. นที่ไม่รู้เรื่องนั้นจะเห็นเป็นอย่างนี้แล้วอันนี้เป็นผลของพระวิญญาณ 그런데 성령님은 그렇게 역사하시는 분이 아닙니다. แต่ก็พระวิญญาณบริสุทธิ์นั้นไม่ได้เป็นสำเร็จตรงนั้นนะครับ 이제 오늘의 본문 로마서 8장 1, 2절 말씀을 보겠습니다. ก็จะให้ลงบทที่8นะครับ 로마서 8장 1, 2절을 다 같이 읽겠습니다. ลงบทที่8ข้อที่1กับ2นะครับจะอ่านด้วยกันครับเชิญนะครับเหตุฉะนั้นการปรับโทษ จึงไม่มีแก่คนทั้งหลายโดยเยซูคริสต์เพราะว่าของพระวิญญาณแห่งชีวิตในพระเยซูคริสต์ได้ทำให้ข้าพเจ้าพ้นจากทรัพย์สินต่างและความตาย 로마서 8장 오늘의 주제는 오늘의 주제는 성령님의 생각을 바로 알게 돼요. คือว่าควรจะเรารู้ความคิดแนวทางของพระวิญญาณนะครับ 우리가 주님을 섬기는데 성령님하고 예수님하고 상관없이 주님을 섬기는 경우가 많이 있습니다. แม้แต่เมื่อเรารับใช้นี่บางครั้งที่แนวคิดของพระเจ้ากับแตกต่างกันนะครับ 이 로마서 8장 1, 2절은 사도 바울 신학에 있어서 핵심적인 전환을 이루는 구절이라고 볼 수가 พูด 있습니다. ถึงลงบทที่8ข้อที่1เป็นสิ่งสำคัญเป็นอาจารย์วอลสอนให้เรานะครับ 우리는 성경 전체를 다이아몬드 보석이라고 많은 분들이 말을 합니다. ก็หลายครั้งที่จะบอกว่าเรื่องนี้เป็นสิ่งสำคัญมากเหมือนเป็นโยกของไดอะมอนด์นะครับ 그 중에서 로마서 8장은 다이아몬드 반지 있잖아요. 다이아몬드 반지 이 보석이라고 이렇게 사람들이 또 말을 합니다. พูดถึงลงบทที่8นั้นเป็นเหมือนเป็นไดอะมอนด์เป็นชัยเวนคือมีคุณค่ามาก 그 중에는 로마서 8장 말씀은 다이아몬드를 위에서 보게 되면 빛이 반짝반짝합니다. ก็คือเมื่อ 그런 부분이라고 말씀드릴 수가 เมื่อ 있겠습니다. เรามองเป็นไดอะมอนด์อยู่ในวงนะครับก็เป็นมีแสงสว่างมาก 그래서 이 로마서 한 권으로 예수 복음을 다 이해할 수가 있는 책이 바로 로마서입니다. คือพูดถึงเป็นฉบับโรงนั้นคือเราจะให้เข้าใจเรื่อง 로마서 가지고 예수 그리스도의 복음을 다 전할 수가 있다. 해결할 수가 พูด 있다. ถึงฉบับโรงที่ให้ประกาศแล้วจะได้รับการพระคิดที่กรุงและได้รับของรอบนะครับ 저도 인생을 살 때 어려움을 겪게 됩니다. ก็เมื่อการดำเนินชีวิตของข้าพเจ้าก็ค่อยมีความลำบากนะครับ 그때 로마서 8장을 소리내서 읽습니다. ก็ในวันนั้นจะข้าพเจ้าอ่านลงบทที่8นะครับ 때로는 믿음이 흔들릴 때에도 로마서 8장을 소리내서 บาง 읽습니다. ครั้งจะว่านไหวในความเชื่อก็อ่านเช่นเดียวกันนะครับ 때는 염려하거나 근심에 쌓일 때도 로마서 8장을 읽고 위로를 얻습니다. แม้ก็มีกังวลต่างๆที่ขึ้นมาก็เช่นเดียวกันนะครับ 외로울 때에도
때로는 낙심될 때에도 ก็ 로마서 8장을 읽습니다. เป็นเงาและหนักใจก็เช่นเดียวกันนะครับ 또 때로는 좌절할 때에도 로마서 8장을 읽습니다. และโมระก็เช่นเดียวกันนะครับ 그래서 하나님의 은혜를 경험하곤 합니다. และเมื่อเราอ่านแล้วจะเข้าใจพระคุณของพระองค์นะครับ 이 사도 바울도 로마서 8장을 계시 받기 전에는요, 자신의 성화를 위해서 무던히 노력을 했습니다. ก็เมื่ออ่าอาจารย์เบลโลไม่เข้าใจลงบทที่เปลี่ยนแล้วก็เขาก็จะยังลำบาก 그 로마서 7장을 보게 되면 실패했던 쓰라린 경험을 토설하고 있습니다. เมื่อเป็นเฉพาะโลงบทที่เจ็ดนั้นนะครับเขาการให้ไม่สำเร็จและชีวิตที่วันวายนะครับ 사도 바울이 로마서 7장을 통해서 나름대로 애쓰고 노력을 했습니다만은 진전이 없다는 것을 본인이 진술하고 있습니다. ก็อาจารย์เบลโลสารภาพว่านะครับเขาก็พยายามแต่ว่าจะไม่สามารถทำได้ 이것이 로마서 7장의 นี่ 이야기입니다. คือเป็นพูดถึงโลงบทที่เจ็ดนะครับ 그 로마서 7장은 율법과 성화라는 주제가 있긴 있습니다. ก็พูดถึงที่อีกหัวข้อหนึ่งก็เป็นพระราชบัญญัติและการสภาพของเหมือนพระเยซูนะครับ 그 7장을 통해서 사도 바울은 자신의 성화에 대해서 이제 대단히 회의적이고 허탈한 한탄을 합니다. ก็พูดถึงเป็นบทที่เจ็ดเป็นคำกล่าวที่จากชีวิตที่เป็นเย่หลงต่างๆที่เขียนมานะครับ 그래서 로마서 7장의 주제를 거룩한 탄식이다 이렇게 또 표현할 수가 있습니다. คือว่าอันนี้เป็นที่คำกล่าวที่บริสุทธิ์นะครับในบทที่เจ็ดนะครับ 근데 로마서 8장에서는 성화의 놀라운 가능성을 선언하고 있습니다. แต่บทที่แปดก็เป็นที่ว่าเหมือนยังสภาพของพระเยซูยิ่งใหญ่นะครับ 이 성령님의 계시로 원인과 방법을 발견했기 때문입니다. เพราะคือการเปิดเผยพระวิญญาณบริสุทธิ์จะให้เราชี้แจงให้เราและเราจะหาได้แล้ว 로마서 7장에는 나라는 단어가 30번이나 나옵니다. ลงบทที่เจ็ดเป็นคำว่าชันเป็นขึ้นมาคำศัพท์ที่ชันคือเป็นมากกว่า30 ครั้งครับ 성령님에 대해서는 다 한 번 나옵니다. แต่เรื่องพระวิญญาณบริสุทธิ์เป็นแค่บันทึกเป็นครั้งเดียวนะครับ 근데 반면에 로마서 8장에는 놀랍게도 7장에는 나 모든 출발이 나로부터 출발하는 거죠. คือบทที่เจ็ดเป็นเริ่มต้นเป็นฉันเองนะครับ 나로부터 출발하는 모든 신앙은 전부 실패할 수밖에 없습니다. คือว่าการดำเนินชีวิตในพระคริสต์นั้นเริ่มต้นที่เป็นฉันเองคือว่าแน่นอนแล้วไม่สำเร็จนะครับ 로마서 8장에는 성령님에 대해서 19번이나 나옵니다. คือลงบทที่แปดนั้นนะครับพระวิญญาณบริสุทธิ์คือขึ้นมาประมาณ19 ครั้ง 로마서 8장에는 나라는 말이 2번밖에 안 나옵니다. แต่ลงบทที่แปดเป็นชั้นเองนี่แค่บันทึกมา2 ครั้งเองนะครับ 그 로마서 7장하고 8장이 이렇게 대조적입니다. คือว่าทั้งสองอย่างนี้แตกต่างกันมากนะครับ 로마서 7장은 나로부터 출발하는 신앙이라면 คือว่าลงบทที่เจ็ดนั้นเป็นที่ความเชื่อที่เป็นเริ่มต้นเป็นชั้นเองนะครับ 로마서 8장은 성령으로부터 하나님으로부터 출발하는 신앙입니다. แต่ลงบทที่แปดนี้เป็นคือขึ้นมาในพระวิญญาณบริสุทธิ์นะครับ 그래서 이 로마서 8장에 대해서 우리가 계속 놀라운 말씀을 교제하고 ก็ 있습니다. เลยเราจะแบ่งบานให้กับเรื่องพูดถึงเป็นฉบับลงบทที่แปดนะครับ 로마서 8장을 우리는 성령장이라고 합니다. คือว่าลงบทที่แปดจะพูดถึงว่าอันนี้เป็นบทที่พระวิญญาณบริสุทธิ์นะครับ 그래서 성령과 성화에 대해서 기록한 책이 바로 로마서 8장입니다. เขาพูดถึงเป็นพระวิญญาณบริสุทธิ์และมันอย่างต่อขึ้นสภาพของพระเยซูนะครับ
로마서 8장은 그렇기 때문에 로마서에서 가장 빛나는 복음이다 이렇게 표현할 수가 있습니다. คือว่าเป็นข้าวโพดที่เส้นสว่างมากคือเป็นลมบทที่8นะครับ 로마서 전체에 있어서 로마서 8장은 황금장입니다. ลมบทที่8เป็นหัวที่ทองคำนะครับ 그 6장부터 8장을 우리가 알게 될 때 เมื่อเราจะเข้าใจบทที่6ถึง8นะครับ 우리가 신앙생활하는 데 있어서 어떤 점진적 성화를 이루는 그런 방법이 잘 나와 있는 것입니다. พูดถึงที่อธิบายให้ที่เราเติบโตเหมือนอย่างพระเยซูคริสต์สภาพของพระเยซูชี้แจงให้กับเรานะครับ 그럼 오늘 저와 여러분들이 함께 교제하기를 원하는 것은 ก็วันนี้จะให้สมาชิกกับพี่น้องคือ 이 성령님의 역할입니다. 사역입니다. คือพูดถึงเป็นการภารกิจของพระวิญญาณบริสุทธิ์นะครับ 이 성령님 우리에게 성화와 영광스러운 승리를 완성해 주시는 분입니다. ก็พูดถึงที่พระวิญญาณบริสุทธิ์จะให้เราเติบโตถึงสภาพของพระเยซูนะครับ 영국의 신학자 존 스토트라는 분이 있습니다. 존 스토트라는 분이 있습니다. พูดถึงเป็นมีนักพระคัมภีร์นะครับก็เป็นเขาชื่อเป็นจอห์นโยนสโตนนะครับ 그분은 말하기를 그리스도인의 삶은 성령 안에서 사는 삶이다. ก็ชีวิตของคริสเตียนนี้ก็ต้องอยู่ในพระคริสต์นะครับ 성령으로 생기와 활력을 얻고 คือว่าเราจะมีได้รับที่มีกำลังที่มาจากพระวิญญาณบริสุทธิ์นะครับ 성령으로 인도함을 받고 เป็นจะนำโดยทางพระวิญญาณนะครับ 성령으로 풍성한 삶을 산다. แต่ชีวิตที่ดีก็เช่นเดียวกันนะครับ 그러므로 성령 없이 참된 그리스도인의 제자의 도를 생각할 수가 없다. คือว่าถ้าไม่มีพระวิญญาณนั้นไม่สามารถการที่เป็นสาวกของพระองค์ไม่ได้นะครับ 사실상 불가능하다고 존 스토트 신학자가 말했습니다. ก็จะเป็นไปไม่ได้นะแน่นอนนะครับ 그래서 로마서 8장은 우리가 성령으로만 승리하며 살 수 있다라고 우렁차게 외치고 있는 것입니다. อย่างไรก็ตามนะครับลงบทที่8ว่าเราโดยพระวิญญาณบริสุทธิ์เท่านั้นที่จะให้สำเร็จในการดำเนินชีวิตในพระคริสต์นะครับ 1절부터 이 첫 선언이 우렁찹니다. คือว่าตั้งแต่ข้อแรกก็มีพลังมากนะครับ 그리스도 예수 안에 있는 자에게는 결코 정죄함이 없나니 อยู่ในพระคริสต์นั้นไม่มีการจะกล่าวโทษเขาได้นะครับ 이 대법관의 선언과 같은 것입니다. คือพูดถึงผู้พิพากษาจะพิจารณาและพิพากษาด้วยนะครับ 이 우주 만물의 주권자 되시는 하나님의 법정 선언입니다. นี่คือพระเจ้าทรงที่ให้ตัดสินเขานะครับ 예수 십자가의 보혈로 모든 죄가 완전 속죄. คือว่าโลหิตของพระเยซูนั้นการอภัยโทษเป็นที่สมบูรณ์นะครับ 완전 사면됐다라는 것을 선언하고 있습니다. อภัยโทษเรียบร้อยแล้วนะครับ 집행유예가 아닙니다. คือว่าไม่ได้ว่าจะให้โทษทีหลังนะครับ 완전 석방, 완전 사면입니다. คือว่าปล่อยไปและให้อภัยโทษเต็มที่นะครับ 죄의 속박으로부터 해방과 자유입니다. คือเราจะให้อิสระจากความบาปนะครับ 이것이 성경에서 말하는 참 복음 이야기인 것입니다. นี่คือเป็นพระคิดที่คนแท้จริงนะครับ 로마서 8장 39절 말씀을 우리 같이 한번 จะ 읽어보겠습니다. ให้ลงบทที่8ข้อที่39นะครับอ่านด้วยกันนะครับลงบทที่8ข้อ39นะครับ1 2 3人世俗
หรือสิ่งใดๆที่ได้ทรงสร้างไว้นั้นจะไม่สามารถทำให้เราทั้งหลายขาดจากความรักของพระเจ้าได้ ซึ่งมีอยู่ในพระเยซูคริสต์องค์พระองค์เจ้าของเราได้ 우리 주 예수 안에 있는 하나님의 사랑에서 끊을 수가 없다. คือว่านะครับจะไม่สามารถกระทำให้เราทั้งหลายขาดจากความรักของพระเจ้านะครับ 예, 절대적 승리의 선언입니다. คือพูดถึงคำกล่าวที่ชัยชนะนะครับ 이처럼 로마서 8장의 대주제는 영광스러운 승리 아니면 가장 빛나는 복음입니다. คือว่าเป็นชัยชนะของสังราชีนะครับ 그러므로 로마서 8장은 그리스도인의 찬란한 승리를 보장해주는 최고의 복음입니다. คือว่าเป็นลงบทที่8นี้เป็นพระคิดที่คุณที่รับรองให้ชัดเจนได้รอบนะครับ 삼위일체 하나님은 우리를 영광스러운 승리자가 될 수 있도록 초자연적으로 도와주고 계시는 것입니다. ก็พระเจ้าทรงให้เราชัยชนะผู้ชัยชนะนะครับ 그러면 성령님께서 우리의 승리 생활을 어떻게 도와주실까요? ดังนั้นพระเจ้าจะช่วยให้การชัยชนะของเราได้อย่างไรครับ 첫째로 성령님은 타락한 죄성을 이기게 하십니다. ก็พระวิญญาณบริสุทธิ์ช่วยให้พ้นจากความบาปนะครับ 성령님 ชัยช 우리에게 นะกับความบาปนะ 성령님 우리에게 두 가지 능력으로 역사하십니다. ก็พระวิญญาณบริสุทธิ์ต่างล้อมกับเราต้องแสดงขึ้นเป็นมีสองอย่างนะครับ 새 생명의 능력과 새 생활의 능력입니다. การรีเดทของชีวิตใหม่นะครับว่าจะ 새 생활의 능력, 새로운 คือว่าชีวิตใหม่ด้วยนะครับ 우리를 거듭나게 하는 중생의 능력과 คือว่ามีรีเดทที่เป็นชีวิตนิรันดร์นะครับ 우리를 자라게 하는 성화의 능력으로 우리를 날마다 변화시켜 주십니다. ก็พระองค์ทรงจะช่วยให้เราเปลี่ยนแปลงทุกวันต่อไปนะครับ 우리 이제 새로운 피조물이 됐습니다. ก็เราก็เป็นทุกสมัยแล้ว 그런 우리를 거룩한 사람으로 만들어 가십니다. ก็พระเจ้าทรงให้ช่วยชีวิตของเราจะให้เป็นเปลี่ยนไปนะครับ 현재 진행형입니다. คือว่ากำลังอยู่นะครับ 그래서 성령님은 우리의 타락한 본성, 곧 죄성을 이기게 하십니다. ก็พระองค์ทรงช่วยให้เราชัยชนะกับความบาปนะครับ 우리 힘이나 우리 노력으로 애씀으로 율법의 행위로 얻어지는 것이 아닙니다. คือพูดถึงที่เราได้รับกันไม่ได้เป็นการผลาญของพระราชบัญญัตินะครับ 이전에 ข้อที่สองว่า 우리가 죄성을 승리하며 살 수 있는 근본적인 이유를 설명하고 있습니다. คือว่าอธิบายให้ที่ชีวิตของเราที่ชัยชนะได้นะครับ 2절 말씀 같이 한번 읽어보겠습니다. ด้วยกันนะครับเช่นนะครับ เพราะว่าโกฎของพระวิญญาณแห่งชีวิตในพระเยซูคริสต์ได้ทำให้ข้าพเจ้าพ้นจากกฎแห่งบาปและความตาย 그리스도 예수 안에 있는 생명의 성령의 법이 죄와 사망의 법에서 너를 해방시켰다. คือว่าพระเจ้าจะให้เราอิสระนะครับ 우리를 죄성으로부터 해방시켜서 바로 우리에게 영권을 부여주셨다는 말입니다. คือพูดถึงที่เราจะอิสระจากความบาปนะครับ 이것이 바로 복음적인 은총입니다. นี่คือว่าเป็นพระคุณอีกแบบหนึงนะครับ 이미 주님이 우리를 해방시켜 줬다고 선언하고 있는 것입니다. ก็พระองค์ทรงจะให้เราอิสระจากเดิมนี้แล้วนะครับ 이제 3절과 4절을 같이 ข้อ 보겠습니다. ที่3กับ4นะครับ 3절과 4절은 더욱더 실감나게 우리에게 설명하고 있습니다. คือว่าอันนี้เป็น3กับ4นี่เป็นให้ละเอียดกว่านะครับ 3절, 4절도 같이 보겠습니다. จะอ่านด้วยกันได้ไหมครับข้อที่3กับ4อ่านด้วยกันทุกคนนะครับเชิญนะครับ โรมา
สิ่งซึ่งธรรมบัญญัติทำไม่ได้เพราะเนื่องจากทำให้อ่อนกำลังไปนั้นพระเจ้าได้ทรงทำแล้วโดยพระองค์และพระองค์ทรงมาในชาติจุดสมัยและเพื่อทำบาปพระองค์ในขณะจะได้ทรงรับโทษและสิ่งที่ธรรมบัญญัติทำไว้และสำเร็จในวันทั้งหลายไม่ได้ดำเนินการในขณะพระวิญญาณ 사탄 하나만 좀 갖다 주시고요. 예, 우리의 타락한 죄성으로는 율법을 제대로 지킬 수가 없습니다. คือว่าเราเป็นทำบาปก่อนแล้วมีเชื้อสายเราแล้วเราไม่สามารถใช้ชนะได้ 육신은 절대로 율법을 이룰 수가 없습니다. คือเนื้อหนังที่ไม่สามารถชนะกับพระราชบัญญัติได้ 하나님 요구하는 거룩의 수준은 100%입니다. คือว่าเราต้องเป็นผู้บริสุทธิ์ต้องให้ 100% นะครับต้องสมบูรณ์นะครับ 그렇기 때문에 율법의 행위로 그 누구든지 아담 안에서 태어난 모든 사람들은 하나님 수준의 거룩에 도달할 수가 없습니다. คือเราเชื่อใส่อาดัมนั้นไม่ถึงที่ใส่พระเนตรของพระองค์นะครับ 그러나 우리가 거듭나게 되면 แต่เราจะบังก่อนใหม่แล้ว 하나님께서 성령의 능력으로 율법이 요구하는 수준까지 우리를 끌어올리는 것입니다. คือว่าพระเจ้าจะให้ช่วยให้เราเติบโตถึงเหมือนมาตรฐานของพระเจ้านะครับ 성령님은 우리의 이 육신의 죄성을 이기며 살도록 도와주시는 분입니다. พระวิญญาณบริสุทธิ์จะช่วยให้เราใช้ชนะได้นะครับ 그렇기 때문에 그리스도인 하나부터 100까지, 하나부터 10까지 나의 노력, 나의 애씀으로 이루는 것이 아니고 ก็พูดถึงที่ไม่สามารถสำเร็จที่การกระทำของตนนะครับ 하나님이 도우시는 힘으로 그 은혜로 사는 자들입니다. โดยความช่วยเหลือมาจากพระเจ้านะครับนี่คือเป็นชีวิตที่ของคริสเตียนนะครับ 예. 그래서 우리가 로마서 갈라디아서 5장 19절에 보게 되면 ในกาลาเทียบทที่5ข้อ19ว่า 성령을 요청하라 그랬습니다. คือตามที่พระวิญญาณบริสุทธิ์นะครับ 그리하면 육체 욕심을 이루지 아니하리라. ดังนั้นเราไม่สำเร็จในการตานะของเนื้อหนังนะครับ 한마디로 말해서 우리가 성령 충만하게 되면 ถ้าเราเต็มด้วยในพระวิญญาณบริสุทธิ์นะครับ 마귀가 멀리 도망가는 것입니다. มันสามารถจะห่างไกลเราออกจากเรานะครับ 예수님이 공생에 시작하기 전에 40일 동안 굶주렸습니다. คือเมื่อพระองค์ทรงก่อนเราใช้ก่อนนะครับอดอาหาร40คืน40วันนะครับ 예수님 말씀과 성령 충만함으로 사단의 시험을 이기셨습니다. แต่พระองค์ทรงใช้ชนะกับโดยฤทธิ์ของพระองค์จะใช้ชนะกับเรื่องนี้ได้นะครับ 그러므로 성령은 우리가 성결하게 살 수 있는 그리스도인들이 성결하게 살 수 있는 능력을 주시는 것입니다. ก็พูดถึงพระเจ้าประทานให้ฤทธิ์ของพระองค์ให้แก่เราโดยตามที่พระวิญญาณนะครับ 죄와 싸워서 이길 수 있는 거룩한 힘을 주십니다. ก็พระองค์ทรงให้มีพลังที่เราสามารถใช้ชนะกับความบาปได้นะครับ 그러므로 우리가 날마다 성령 충만함으로 타락한 죄성을 이기며 살아갈 수가 있는 것입니다. ดังนั้นเราจะใช้ชนะกับต่อวันนะครับโดยฤทธิ์ของพระองค์ 두 번째는 성령님은 생각을 거룩하게 다스려 주십니다. พระองค์ทรงจะปกครองความแนวคิดของมนุษย์นะครับ 사람은 어쩔 수 없이 생각의 동물입니다. แต่มนุษย์เราทุกคนต้องมีจำเป็นที่เป็นความแนวคิดนะครับ 생각의 지배를 받고 삽니다. แล้วก็ปกครองอยู่ใต้อำนาจปกครอง 생각의 지배를 받고 삽니다. คือมนุษย์จะอยู่ใต้อำนาจความคิดนะครับของมนุษย์ 인지학자에 의하면 사람 생각을 연구하는 그 인지학자에 의하면 คือว่ามีคนที่นักวิทยาศาสตร์จะบอกเราว่า 사람은 하루에 6만 번 이상의 생각을 가지고 산답니다. กับมนุษย์เรานี้เป็นวันละมากกว่า60,000 ครั้งคิดมานะครับ 1.44초마다
한 가지 생각을 한다는 말입니다. คือว่า1.4 วินาทีละครั้งหนึ่งนะครับ 그러니 인간은 생각의 지배를 받을 수밖에 없는 ก็ 것입니다. เลยมนุษย์จะอยู่ใต้อำนาจของความคิดนะครับ 어떤 사람은 생각의 중요성을 이렇게 강조했습니다. ก็มีคนหนึ่งที่เขากล้าวที่ความเรื่องความคิดนะครับของมนุษย์ 현재 당신의 모습은 당신의 과거 생각의 결과다. คือว่าสิ่งที่คุณเกิดขึ้นปัจจุบันนี้นั้นคือมาจากความคิดนะครับ 과거에 여러분들이 생각하고 산 대로 그 결과가 지금 현재 드러나고 있다는 얘기입니다. คือว่าคือการสำแดงปัจจุบันนี้นี่มาจากความคิดของอดีตนะครับ 미래의 당신의 모습은 현재 생각의 결과다라고 말했습니다. คือว่าการผลก็เป็นอนาคตนี่เป็นความคิดของปัจจุบันนี้นะครับ 오늘 우리의 생각은 어제의 생각의 결과이고 คือว่าวันนี้เราจะมีสรุปที่บางอย่างนะครับเป็นมาจากมั่วนะของมั่วนะครับ 우리의 내일은 오늘 생각의 결과다. 얼마나 두려운 ก็ 얘기입니까? เป็นเรื่องเป็นวันพรุ่งนี้นั้นต้องเกี่ยวข้องกับวันนี้คิดอะไร 우리가 그리스도 안에서 어떤 생각을 가지고 사느냐가 미래를 결정한다는 것입니다. คือว่าอยู่ในพระคริสต์นั้นเราคิดอะไรต้องอิทธิพลใจก่อนพ้นในอนาคตนะครับ 이처럼 이 생각이 그 사람의 꿈을 비전을 결정한다는 것입니다. ก็พูดถึงว่าความคิดของมันนั้นต้องเกี่ยวข้องกับการนิมิตของเขาด้วยนะครับ 이게 5절부터 나오는 이야기입니다. พูดถึงเรื่องนี้เป็นข้อที่ 5ต้นไปนะครับ 눈으로 한번 성도님들이 보시면서 둘이서 한번 진행해 보겠습니다. 5절에 보니까요 단도직입적으로 경고하고 있습니다. คือพูดถึงเป็นบทที่ 5นะครับก็เป็นมีคำเตือนนะครับ 육신을 따르는 자는 육신의 일을 คนที่ติดตามเนื้อหนังก็เขามีการผลเนื้อหนังนะครับ 영을 따르는 자는 영의 생각을 한다고 말씀하고 있습니다. คนที่ติดตามพระวิญญาณนั้นเขาจะกดผลเช่นเดียวกันนะครับ 하나님 말씀은 진리입니다. เพราะฉะนั้นของพระเจ้าเป็นความจริงนะครับ 말씀의 생각에 따라서 말씀 안에서의 비전에 따라서 여러분들의 미래가 좌우하는 것입니다. การนิมิตของพระวจนะนั้นนำให้ที่การผลของอนาคตของชีวิตของเรานะครับ 인간의 타락한 본성은 인간의 일을 자동적으로 하게 합니다. คือว่าการที่มนุษย์ที่เป็นพังโลงนะครับก็ให้กดผลที่ไม่ดีนะครับ 우리가 생각 없이 가만히 있으면 본래 아담 생각으로 돌아가는 것입니다. คือว่าเราไม่ได้ทำอะไรอยู่เฉยๆนั้น คือการความคิดของเรากลับไปโยนกลับไปให้ความคิดของอารามนะครับ 그 말을 그리스도 안에서 밖으로 나갔다는 말로 표현할 수가 ก็ 있습니다. พูดถึงที่คือเขาจะลาออกจากพระคริสต์นะครับ 그리스도라는 성 안에 우리가 기거를 해야 됩니다. เราก็ต้องอยู่ดำเนินกับอยู่ในพระคริสต์นะครับบริเวณของพระคริสต์นะครับ 그런데 우리가 성문을 열고 외출하게 될 경우는 바로 육신의 지배를 받을 수밖에 없는 เมื่อ 것입니다. เราจะออกไปประตูของพระเยซูคริสต์นั้นเราก็ต้องใต้อำนาจของเนื้อหนังนะครับ 이렇게 거룩하신 성령님은 우리로 하여금 신령한 생각을 품게 하는 것입니다. คือว่าพระวิญญาณบริสุทธิ์ให้เราความคิดของต้นเหมือนอย่างพระวิญญาณนะครับ 6절부터 8절까지를 한번 정리를 한번 해보겠습니다. ก็ที่6ถึง8นะครับ 육신의 생각은 사망이요 ที่นี่บอกว่าด้วยว่าซึ่งปักใจอยู่กับเนื้อหนังก็คือความตาย 영의 생각은 생명과 평안이니라. ซึ่ง
ซึ่งปรับใจของกับพระวิญญาณก็ชีวิตและสันติสุขนะครับ 육신의 생각은 하나님과 원수가 되나니 คือว่าซึ่งปรับอยู่กับเนื้อหนังก็เป็นศัตรูต่อพระเจ้า 육신의 생각할 경우 하나님의 법에 굴복하지 아니합니다. เพราะว่าหาได้อยู่ได้บังคับพระราชบัญญัติของพระเจ้าไม่ 또 육신의 방법으로는 하나님께 굴복하는 방법을 모릅니다. คือว่าวิธีการของเนื้อหนังนั้นเขาไม่รู้วิธีการของพระเจ้านะครับ 또 육신에 있는 자는요 하나님을 기쁘시게 할 수가 คน 없어요. ที่ยังติดตัวในเนื้อหนังนั้นไม่สามารถปิดยินดีของพระเจ้าไม่ได้ 여러분의 노력과 애씀을 가지고 여러분의 정성을 가지고 하나님을 기쁘시게 할 수 없다 이런 말입니다. ก็พูดถึงที่ความพยายามและการกระทำของเราไม่สามารถให้ปิดยินดีของพระเจ้าได้นะครับ 근데 성령을 쫓아 사는 사람들은 하나님을 기쁘시게 할 수가 있는 แต่ 것이죠. ผู้ที่ติดตามพระวิญญาณบริสุทธิ์นั้นให้พระเจ้าจะชื่นชมและสันติสุขได้นะครับ 성령을 쫓아 사는 사람들은 하나님의 법에 순종합니다. คือว่าคนที่ติดตามพระวิญญาณนั้นเขาจะเชื่อฟังกฎของพระเจ้านะครับ 성령을 쫓아 사는 사람들은 하나님의 법을 이루고자 하는 것입니다. คือว่าคนที่ติดตามพระวิญญาณบริสุทธิ์นั้นเขาอยากพยายามให้สำเร็จการวิธีการของพระเจ้านะครับ 성령을 쫓아 사는 사람들은 하나님에 대해서 수용적입니다. คือว่าคนที่ติดตามพระวิญญาณนั้นเขาจะยอมรับเรื่องของพระเจ้านะครับ 우리가 누구를 수용하느냐가 중요합니다. คือว่าเราจะต้อนรับผู้ใดที่เป็นสำคัญที่สุดในชีวิตของเรานะครับ 육신의 생각은 세상 것, 육신의 것을 수용합니다. คือว่าการคิดของเนื้อหนังก็ยอมรับให้เป็นเนื้อหนังนะครับ 그러나 성령을 쫓아 사는 사람들은 하나님의 뜻을 수용하는 것입니다. แต่คนที่ตามพระวิญญาณนั้นเขาจะยอมรับเป็นน้ำพระทัยของพระเจ้านะครับ 그리고 성령을 쫓아 사는 사람들은 생명과 평안에 이르게 됩니다. คือว่าคนที่ติดตามพระวิญญาณบริสุทธิ์นั้นเขาจะมาถึงเป็นสันติสุขนะครับ 그래서 예수 믿는 사람들은 밥을 안 먹어도 행복하다는 말이 나오는 ก็ 겁니다. เลยคนที่เชื่อในพระเยซูนั้นไม่ได้กินข้าวนะครับแต่ว่าอิ่มแล้ว 예수 믿는 사람, มีสันติสุข 예수 믿는 사람은 괜히 웃습니다. คนที่เชื่อในพระเยซูนั้นก็เป็นเช่นบานนะครับ 그러나 아담의 사람들은 하나님을 기쁘시게 할 수가 없습니다. แต่คนที่เชื่อใส่อาดัมนั้นไม่สามารถชื่นชมในพระคริสต์ได้นะครับ 지금 말하는 건 그리스도인에게 얘기하고 있는 겁니다. อันนี้พูดถึงไม่ได้เป็นคนที่ไม่เชื่อนะครับคนที่เชื่อในพระคริสต์นะครับ 육신에게 지배권을 넘긴 그리스도인들은 คือว่าคนที่เป็นคริสเตียนแต่ว่าเขาจะมอบให้กับการปกครองของเนื้อหนัง 하나님 말씀에 순종하지 않기 때문에 기쁨이 없는 เขา 거예요. ไม่เชื่อฟังพระวจนะนะครับแล้วเลยเขาไม่มีการเชื่อบ้านนะครับ 그러나 성령의 지배권을 넘긴 사람들은 แต่คนที่มอบให้กับพระวิญญาณนั้น 하나님의 법에 순종하기 때문에 เขาก็เชื่อฟังกฎของพระเจ้านะครับ 참 기쁨과 자유가 있는 것입니다. คือว่าเขาความชื่นชมยินดีนะครับ 바로 이것이 그리스도인의 삶입니다. นี่คือเป็นชีวิตของพระเยซูนะครับ 이게 정상입니다. 그리스도인. นี่คือเป็นที่เป็นปกติของชีวิตในพระคริสต์นะครับ 그리스도 안에서 성령의 지배를 받게 되면 참 자유가 있는 것입니다. อยู่ในพระคริสต์ที่อยู่ใต้อำนาจพระวิญญาณนั้นเรามีเสรีนะครับ 참 쉼이 있는 겁니다. 쉼, 안식, 쉼이 있는 คือ 것입니다. ว่าเขามีสวัสโตนะครับ 그래서 영이 맑은 사람은 맑고 깨끗할수록 하나님과 동행하며 사는 것입니다. ก็วิญญาณที่สะอาดนั้นเขาต้องเดินกับพระเยซูได้นะครับ 곧 이것이 사도 바울이 말하는 자유의 경지인 것입니다. นี่คือเป็นวิธีการอธิบายให้ที่เสรีนะครับ 여러분들도 결정하셔야 됩니다. เพราะฉะนั้นท่านทั้งหลายก็ต้องตัดสินใจเองนะครับ
여러분들이 죽어서 천국에는 갈 수 있지만 แม้เราตายแล้วจะขึ้นไปสวรรค์ได้นะครับ 이 땅에 한 세상 사는 동안에 อยู่ในการดำเนินชีวิตในโลกนี้นะครับ 여러분들을 육신에게 지배권을 넘기시겠습니까? 아니면 성령님에게 지배권을 넘기며 사시겠습니까? เราให้การตัดสินใจของเรามอบให้กับพระเจ้าหรือเนื้อหนังนะครับ 우리 갈라디아서 5장 16절 17절 말씀을 보겠습니다. ให้บทกาลาเทียนะครับ 이 말씀도 다 같이 한번 읽어보겠습니다. กาลาเทียบทที่ 5장 16절 17절 ที่5นะครับบทที่16กับ17นะครับ 16กับ17นะครับกาลาเทียบทที่5บทที่16 17นะครับเชิญครับ ตั้งแต่ไม่การต่อสู้เนื้องานและปัญญาก็ต่อสู้เนื้องานเพราะทั้งสองฝ่ายเป็นสิ่งเดียวกันดังนั้นสิ่งที่ท่านทั้งหลายปรารถนาทำจึงทำไม่ได้ 갈라디아서 5장 16, 17절은 이렇게 규명하고 있습니다. ก็พูดถึง16กับ17นั้นจะเป็นอธิบายให้ข้อนี้2ข้อนะครับ 내가 너에게 이르노니 เราจะให้บอกกับท่าน 너희는 성령을 좇아 행하라. จงดำเนินชีวิตตามพระวิญญาณ 그리하면 ดังนั้น 육체 욕심을 이루지 아니하리라. เราไม่สำเร็จเป็นตานะของเนื้อนางนะครับ 육체의 소욕은 성령을 거스리고 คือการตานะของเนื้อนางก็ให้ตรงข้ามเป็นน้ำพระทัยของพระเจ้านะครับ 성령은 육체를 거스리나니 คือว่าพระวิญญาณบริสุทธิ์ให้ต่อสู้กับเนื้อนาง 이 둘이 서로 대적함으로 그랬습니다. คือว่าให้ที่การต่อสู้กันซึ่งกันและกันนะครับ 육체에 속한 사람은 그 중심이 자신에게 있기 때문입니다. คือว่าคนที่ติดเนื้อนางคือว่าส่วนกลางของเขาเป็นของต้นนะครับ 자신의 교만에 있습니다. คือการโอ้อวดของตัวเองนะครับ 육체 욕망이 있기 때문에 육신의 지배를 받는 것입니다. คือว่าเขามีฐานะของเนื้อนางอยู่ใต้อำนาจฐานะของเนื้อนาง 그래서 จะเป็นตามใจตัวเอง 그래서 그리스도인이라 할지라도 바른 생활, 바른 인간관계를 맺지 못할 것입니다. แม้ว่าเขาเป็นคริสเตียนแต่ว่าเขาจะความสัมพันธ์ที่ดีและกอดทนไม่ได้ 스스로 고통과 근심을 자처하는 것입니다. ก็เขาจะให้กังวลขึ้นเองนะครับ 왜냐하면 육신에 속한 사람은 아무리 애를 써도 하나님 말씀에 순종하지 않기 때문입니다. คนที่ติดเนื้อหนังนั้นนะครับเขาไม่สามารถเชื่อฟังของพระเจ้าได้นะครับ 뿐만 아니라 계속해서 말씀드리는데요. 하나님 기쁘시게 하지 못합니다. ก็เลยให้ชื่นชมพระเจ้าไม่ได้ 육신의 생각은 성령님이 주시는 생각하고 정반대이기 때문에 คื 그렇습니다. อว่าความคิดของเนื้อหนังจะตรงข้ามกับน้ำพระทัยของพระเจ้านะครับ 이것을 여러분들이 스스로 선택할 수가 있습니다. คือเราสามารถเลือกใดอย่างหนึ่งได้นะครับ 계속해서 아담 안에서 3000세계에서 자동적으로 그렇게 살 것인지 คือถ้าเราอยู่ในอาดัมนั้นการดำเนินชีวิตที่อยู่ในอาดัมนั้นต่อหรือ 영적 세계를 바라보면서 성령의 지배를 받으며 살 것인지 ตามที่พระวิญญาณบริสุทธิ์นะครับและปกครองส่วนจะปกครองพระวิญญาณบริสุทธิ์ 여러분들 스스로 결정하는 것입니다. เราต้องตัดสินใจเองนะครับ 왜냐하면 그리스도 영이 저와 여러분들 안에 내재 계시기 때문입니다. เพราะว่าอะไรครับพระวิญญาณบริสุทธิ์อยู่ในติดตัวกับท่านนะครับ 우리 안에 계신 성령님은 성령의 열매를 맺기를 원하셔서 우리 안에 계신 것입니다. คือว่า
ว่าพระวิญญาณบริสุทธิ์อยู่ในตัวท่านนะครับ จะให้ที่กดผลกดผลในพระวิญญาณนะครับ 근데 그분이 원하는 인도하심은 바로 성령의 생각을 따라 사는 것입니다. คือว่าการผลของพระเจ้านะครับ คือเราต้องติดตามเป็นการแนวคิดของพระเจ้า 여기에도 우리의 어떤 애씀이나 노력이 필요로 하는 것이 아닙니다. คือว่าเราไม่จำเป็นที่ความพยายามของเรานะครับ 그대로 말씀 앞에 성령의 말씀 앞에 그대로 순종하면 되는 คื 것입니다. อว่าเราจะเชื่อฟังพระวจนะของพระเจ้านะครับ 하나님 말씀이 그러기 때문에 그렇구나 하고 인정하는 삶입니다. คือว่าเราตามพระเจ้าพระวจนะของพระเจ้านั้นก็เราเชื่อฟังแค่นั้นก็พอ 영에 속한 사람은 영의 생각을 하게끔 되어 있습니다. คนที่ติดพระวิญญาณนั้นเขาแนวคิดของเขาเป็นตามที่พระวิญญาณนะครับ 이 성령 주도적으로 살게끔 되어 ตัว 있습니다. ชีวิตของเขานี่เป็นตลอดที่ให้วิธีทางเลือกของน้ำพระทัยของพระเจ้านะครับ 매사에 하나님의 뜻을 중심으로 생각합니다. เขาจะถึงแม้ชีวิตของเราทุกอย่างที่อยู่ไฟพระเจ้านะครับ 현실 위주의 생각을 하지 아니하고 เขาไม่มองเป็นปัจจุบันที่เกิดขึ้นจากเรา 영원한 가치 기준과 관점으로 생각하기 때문에 เขาจะสนใจเรื่องมีคุณค่าในพระเยซูและต่าง 그러나 육에 속한 사람은 보이는 세계를 중시합니다. ๆแต่คนที่ติดเนื้อนั้นก็เขาสิ่งสำคัญของแนวคิดของเขาเป็นเนื้อนั้นนะครับ 반면에 영에 속한 사람은 보이지 않는 영적 세계에 하나님 나라의 초점을 맞고 삽니다. แต่คนที่ติดพระวิญญาณนั้นเขาจะมองเห็นที่สิ่งที่มองไม่ได้ในพระเยซูคริสต์นะครับ 육에 속한 사람은 땅의 것을 추구합니다. คนที่ติดเนื้อนั้นก็เขาจะมองและติดกับเรื่องของโลกนะครับ 성령의 사람은 위의 것을 지향합니다. คือว่าคนที่ติดพระวิญญาณนั้นก็มองเห็นเป็นเบื้องบนนะครับ 골로새서 3장 1절을 또 한번 보겠습니다. โคโลสีบทที่3ข้อ 1นะครับ โคโลสีบทที่3ข้อ 1นะครับจะอ่านด้วยกันนะครับถ้าท่านรักการทรงจุให้เป็นขึ้นมาด้วยพระคริสต์แล้วก็ควรทรงสละสิ่งที่ทรงอยู่ ในที่ ซึ่ ซึ่ ง ง พระคริสต์ได้ทรงประทับ อยู่ ข้างข คือ วา ประทับข้างขวาของพระเจ้า พระเจ้า 여기서 그러므로라는 접속사가 신약 성경의 바울 서신서에서 매우 중요한 단어입니다. 그러므로라는 단어가 접속사입니다. ที่นี่เป็นเหตุฉะนั้นนะครับเป็นสิ่งสำคัญมาก 이 말은 뭐냐면 여러분들의 신분이 어떠한 자들이냐라는 것을 전제로 말씀하고 있는 것입니다. เหตุฉะนั้นคือมีความหมายก่อนว่าท่านเป็นมีฐานะของคุณนะครับ 너희가 그리스도와 함께 살리심을 받았으면 위의 것을 찾으라고 말씀하고 있습니다. ถ้าเราขึ้นอยู่กับพระองค์แล้วเราต้องมองเมืองเบื้องบนนะครับ 거기에는 그리스도께서 하나님 우편에 앉아 계시느니라. อยู่ที่นั้นทรงประทับข้างขวาพระหัตถ์ของพระเจ้านะครับ 에베소서 2장에 보게 되면 เอเฟซัสบทที่2ว่า 예수 그리스도께서 우리를 살리시고 พระองค์ทรงให้เรามีชีวิต 예수 안에 하나님 보좌편에 함께 앉아 있다고 표현하고 있습니다. พระองค์ทรงข้างขวาพระหัตถ์ของพระเจ้านำด้วยกันนะครับ 저와 여러분들이 지금 육신적으로 이 땅에 있지만 แม้ท่านและข้าพเจ้าเองก็อยู่ในติดโลก 하나님은 저와 여러분들을 예수 안에 하나님 보좌편에 앉아 있는 자로 여기는 것입니다. คือว่าพระเจ้าทรงให้เราอยู่ในหนังข้างขวาพระบัลลังก์ของพระเยซูคริสต์นะครับ 여러분들의 미래를 하나님이 보장해 준다는 얘기입니다. คือพูดถึงว่าพระเจ้าจะให้
ที่เรื่องอนาคตของเราทับเราไว้นะครับ 그래서 그리스도인들은 이 생각의 성화가 있기에 앞서서 영적 승리자가 될 수 있는 것입니다. คือว่าเราเป็นชัยชนะได้วิญญาณนะครับก่อนถึงความคิดนะครับ 그래서 생각의 성화가 필요합니다. คือว่าเราต้องการที่เป็นที่ความคิดที่บริสุทธิ์นะครับ 우리는 이 생각에 길들이기 훈련이 필요한 것입니다. เราก็ต้องฝึกฝนที่ตามที่ความคิดของพระเจ้านะครับ 부정적인 그리스도인은 부정의 열매를 맺게끔 되어 있습니다. คนที่ความคิดที่ติดลมนั้นเขาก็ต้องกดผลรับเป็นติดลมความคิดติดลบด้วยนะครับ 그러나 영적 세계를 바라보며 긍정적인 소망을 가진 사람들은 뇌 구조가 그렇게 바뀌게끔 되어 있습니다. แต่พูดถึงที่เขาจะไม่ได้ติดลบนะครับ แต่เขาจะให้ยอมรับเป็นของพระเจ้านะครับ ก็ชีวิตที่ดีได้นะครับ 그래서 ชีวิตที่ดีได้นะ 그래서 로마서 8장은 사도 바울은 우리가 생각을 어떻게 길들이느냐 따라서 육신의 사람이 되느냐 성령의 사람이 되느냐를 우리에게 지금 말씀하고 있습니다. คือว่าเราจะให้ผลกับอะไรนะครับ เลยจะมีการกดผลก็เช่นเดียวกันตามตรงนั้นนะครับ 생각에 따라서 하나님이 그 결정하신다는 คือว่าพระเจ้าจะตัดสินให้เป็นความแนวคิดของเรานะครับ 이유가 뭐냐면 우리는 구원받았어도 여전히 육신이 있습니다. เราได้รับความรอดแล้วแต่ยังมีเนื้อนางอยู่นะครับ 그렇기 때문에 가만히 있으면 자동적으로 육신으로 돌아가는 것입니다. คือว่าถ้าเราไม่ได้ทำอะไรก็ต้องโยนกลับเป็นเนื้อนางนะครับ 그래서 성령의 지배를 받아야 하는 것입니다. เพราะฉะนั้นเราต้องการที่การปกครองของพระเจ้าให้กับชีวิตของเรา 성령으로 생각과 마음을 길들여야 하는 것입니다. เราต้องให้เป็นผลพระวิญญาณในชีวิตของเราเองนะครับ 우리의 마음과 생각을 성령으로 길들이지 않으면 ถ้าเราไม่ได้ฝึกฝนในวิญญาณของพระเจ้านั้น 영적인 진보를 이룰 수가 없습니다. เราไม่สามารถเติบโตในวิญญาณได้นะครับ 찰스 스펄전은 이렇게 말했습니다. ก็เป็นชาร์ลส์สปอร์จอนจะบอกว่า 우리의 생각을 그대로 내버려 두는 것은 ถ้าความคิดของเราปล่อยไว้นะครับ 더러운 새를 새장에 두는 것과 같다. คือว่านกที่สกปรกที่ถูกเผาไว้เป็นบ้านของนกนะครับ 더러운 짐승을 우리 안에 집어넣는 것 같다라고 말하고 คือ 있습니다. ว่าสัตว์ที่สกปรกได้ถูกเผาไว้เป็นบ้านของนกนะครับ 성령으로 생각을 다스리지 아니하면 ถ้าเราไม่ได้ปกครองที่ความแนวคิดของเรานะครับ 육신의 생각에 종속당합니다. เราก็ต้องติดกับเนื้อหนังความคิดของเนื้อหนังนะครับ 성령 없이 살수록 마귀의 놀이개감이 되는 것입니다. ก็พูดถึงเราการดำเนินชีวิตที่ไม่ยงที่ปกครองในวิญญาณนั้น คือเรากดผลที่ไม่ดีนะครับ 사단 마귀가 가론 유다 속에 들어가니까 คือความคิดของมันซาตานเข้าไปในความคิดของยูดาสอิสคาริโอตนะครับ 사단의 놀이개가 됐습니다. ก็คือว่าอันนี้เป็นของเล่นของมันซาตานได้แล้วนะครับ 또한 베드로도 농락을 당했습니다. 사단으로부터. เช่นเดียวกันชีวิตของอาจารย์เปโตรก็เช่นเดียวกันนะครับ 그러니 우리는 어떻습니까? ดังนั้นชีวิตของเราเองจะเป็นอย่างไรบ้างครับ 이제 자기 중심이 아닌 하나님 중심의 생각을 품고 살아야 됩니다. เราต้องอยู่ตามน้องกับทำน้องกับพระเจ้านะครับไม่ได้เป็นความคิดของตัวเอง 이것이 하나님이 저와 여러분들을 부르신 이유입니다. นี่คือเป็นการใช้ที่พระเจ้าถูกเลือกท่านนะครับ 우리를 구원시켜서 그냥 육신대로 살라고 우리를 구원시킨 것이 아닙니다. ก็พูดถึงที่พระเจ้าจะช่วยให้เราร้อนนั้นไม่ได้ปล่อยไว้ที่ความแนวคิดของเนื้อหนังนะครับ 성령 안에서 참 안식과
자유를 누리며 살라고 우리를 부르신 พระ 것입니다. เจ้าจะให้สัพพโตในพระวิญญาณและสันติสุขในชีวิตของเราด้วยนะครับ 또 이 놀라운 복음을 깨달은 저와 여러분들이 เราเข้าใจเรื่องเข้าประสบของพระองค์นั้น 죄인들에게 이 기쁜 소식을 전하라고 우리를 부르신 เราต้อง 것입니다. ประกาศที่คนบาปนะครับคนบาปนะครับ 네, 말씀을 정리하겠습니다. สรุปนะครับ 이제 저와 여러분들은 죄를 이기는 승리자가 되어야 됩니다. ให้ฉะนั้นชีวิตของเราต้องให้ชัยชนะกับความบาปนะครับ 성화를 이루어가는 승리자가 되어야 됩니다. ให้เราชัยชนะกับมนทินนะครับ 그러면 우리는 점점 성화 과정을 거쳐서 เราจะเติบโตในถึงขึ้นไปนะครับ 육체 욕심을 이루지 않게 되는 것이고요. ถ้าเราทำอย่างนั้นเราไม่สำเร็จในการดานะของเนื้อหนังนะครับ 우리는 이미 그리스도 안에서 승리자입니다. แท้จริงคือเราเป็นคนชัยชนะในพระคริสต์นะครับ 예수님의 죽으심과 부활은 การความตายของพระเยซูและพื้นขึ้นจากความตายนั้น 우리가 승리자라는 것을 선포하는 것입니다. คือความหมายว่าเราเป็นผู้ชัยชนะเราชัยชนะนะครับ 예수님의 부활은 우리의 구원을 확증시켜 주는 것입니다. คือว่าการพื้นขึ้นของพระเยซูคือเหมือนที่เป็นหน้าโรงให้เราแล้วนะครับ 예수님의 부활은 우리를 천국에 들어가도록 보장해 주는 것입니다. คือพูดถึงที่การพื้นขึ้นของพระเยซูนั้นให้เราชั่วแน่นอนที่ขึ้นไปสวรรค์ได้นะครับ 그렇기 때문에 우리가 승리자이기 때문에 ในฉะนั้นชีวิตของเราต้องเป็นชัยชนะแล้วนะครับ 성령으로 살기를 믿음으로 결정하는 것, 믿음으로 적용하는 것입니다. เราต้องให้ใช้ความเชื่อโดยการความเชื่อเราเลือกไว้นะครับ 이제 나의 판단과 나의 의지와 나의 감정과 나의 생각을 คือว่าความแนวคิดและอารมณ์ของต้นนะครับและความคิด 성령님이 다스려 주도록 믿음으로 적용해야 되는 คื 것입니다. อว่าใช้กับพระวิญญาณบริสุทธิ์ปกครองเรานะครับ 감사합니다. ขอบคุณครับ